สวัสดีครับคลิปนี้จะมากระตุ้นฟื้นฟูล้างแบตเตอรี่ FB F135 ที่สลบอยู่ใช้ไม่ได้ชาร์จไม่เข้ามีไฟแค่8โวลต์เริ่มจากเอาแบตเตอรี่มามัดแขวนกับขาเก้าอี้เก่าเพื่อเตรียมเขย่าให้น้ำกรดข้างในเคลื่อนไหวล้างสิ่งสกปรกแต่เราจะต้องกระตุ้นแบตเตอรี่ให้สิ่งสกปรกคลายตัวก่อนโดยกระตุ้นไม่น้อยกว่า12ชั่วโมงเดิมผมก็ล้างแบตเตอรี่แบบน้ำร้อนหรือน้ำยาล้างห้องน้ำมาก่อนแต่พบว่าแบตเตอรี่ที่ล้างแล้วใช้ได้ไม่นานเนื่องจากสารเคมีจากน้ำยาล้างห้องน้ำและแร่ธาตุจากน้ำธรรมดาที่เราใช้ล้างไปเกาะกับแผ่นธาตุถึงแม้ว่าจะคว่ำไว้เป็นอาทิตย์ให้น้ำแห้งแต่สารเคมีและแร่ธาตุยังเกาะอยู่ที่แผ่นธาตุซึ่งจะทำปฏิกิริยากับน้ำกรดที่เติมเข้าไปใหม่ทำให้แผ่นธาตุดำและเสียในที่สุดแต่วิธีการใหม่นี้เมื่อเรากระตุ้นครบ12ชั่วโมงจนน้ำมีฟองอากาศหรือเดือดก็เปิดสว่านแบตเพื่อเขย่าแบตเตอรี่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เททิ้งแล้วก็เติมน้ำกลั่นเข้าไปเพื่อล้างเศษตะกอนและกรดที่เหลือให้หมดเมื่อเทน้ำทิ้งหมดแล้วก็เติมน้ำกรดใหม่เข้าไปให้ถึงระดับโดย1ขวดต่อ1ช่องทั้งหมดใช้6ขวดแล้วก็ชาร์จไฟสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วก็มาวัดคุณภาพแบตเตอรี่ได้ที่ 13.5 โวลต์ 7.2 มิลลิโอห์ม 473 CCA มีพลังชีวิต 80% อยู่ในข่ายดีนะครับกู๊ดเลยแล้วผมก็จะเอาไปใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ต่อไปเพื่อนๆมีข้อแนะนำความรู้ดีๆบอกผมที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณที่ Subscribe ไลค์แชร์ HJ สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้านๆ